กระบี่ไร้เทียมทานหรือตำนานไหมฟ้าคือเรื่องราวของการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่ในยุทธจักรบูลิมแต่ยังรวมไปถึงจิตใจของผู้คนทุกตัวละครล้วนมีแรงจูงใจมีความรักและความแค้นที่ซับซ้อนตำนานบทนี้จึงเป็นมากกว่านิยายกำลังภายในและเป็นกระจกสะท้อนความเป็นมนุษย์ที่งดงามและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันจุดเด่นของเรื่องอยู่ที่การเล่าเรื่องที่เข้มข้นการต่อสู้ที่สวยงามและพัฒนาการของตัวละครที่แสดงถึงความมุ่งมั่นดิ้นรนและการเอาชนะโชคชะตาตัวละครหลักในเรื่องต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่หลวงทั้งจากศัตรูภายนอกและการต่อสู้ที่อยู่ภายในจิตใจทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่การผจญภัยในโลกกำลังภายในเท่านั้นแต่ยังสะท้อนแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงและการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองโตจีโจยซานโปโกชีเหมยซีนโกเมงหวานโจยหลานซิวงัมซีฉินโมโลฟ้าวันเหย่าซันปีนฝักเชิกเก๋งโกหงอโก้ซีฟูดโปในยุคสมัยนั้นเมื่อเสียงของบทเพลงนี้ดังขึ้นหัวใจของผู้คนพลันสั่นระรัวและต่างก็พากันจดจ่ออยู่ที่หน้าจอทีวีเพราะมันหมายถึงเรื่องราวของไหมฟ้าที่เป็นตำนานแห่งกระบี่ไร้เทียมทานกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วและนี่คือบทบรรยายเรื่องของตำนานไหมฟ้าเส้นทางสู่ยอดยุทธที่เราจะนำมาเล่าให้คุณได้ฟังในโลกแห่งยุทธจักรที่ทุกการกระทำถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความทะเยอทะยานรวมไปถึงศักดิ์ศรีและการแก้แค้นเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นที่สำนักบูตึงหนึ่งในสำนักชั้นนำของยุทธภพเด็กหนุ่มกำพร้านามว่าหุนป่วยเอียงผู้มีชาติกำเนิดลึกลับถูกเลี้ยงดูในฐานะคนรับใช้อันต่ำต้อยเขาเป็นเพียงคนที่ถูกกลั่นแกล้งและไม่มีใครสนใจหุนป่วยเอียงคือเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนไร้ค่าในสายตาผู้คนที่อยู่ในสำนักบูตึงเขาเป็นเพียงคนงานในโรงครัวผู้ซึ่งไร้สิทธิ์ที่จะฝึกฝนวิชายุทธของสำนักด้วยสายเลือดที่ไม่เป็นที่เปิดเผยและการใช้แส้มารดานำหน้าทำให้เขากลายเป็นที่ดูถูกและยังเป็นเป้าหมายของการกลั่นแกล้งจากศิษย์ร่วมสำนักแต่เบื้องหลังชีวิตที่ดูต่ำต้อยนั้นคือความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ในความเงียบของยามค่ำคืนปรากฏชายลึกลับผู้หนึ่งกลับแอบถ่ายทอด6สุดยอดวิชาของบูตึงให้แก่หุนป่วยเอียงพร้อมคำเตือนสำคัญห้ามเปิดเผยวิชาฝีมือที่เจ้าฝึกให้ใครล่วงรู้เป็นอันขาดความจริงแล้วชายลึกลับที่อยู่ในชุดดำผู้นั้นก็คือแฉซงเจ้าสำนักบูตึงคนปัจจุบันความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้อีกอย่างก็คือหุนป่วยเอียงที่จริงแล้วเป็นบุตรของแฉซงด้วยความเมตตาของบิดาแม้จะไม่สามารถรับเขาเป็นศิษย์อย่างเปิดเผยแต่แฉซงก็แอบถ่ายทอดสุดยอดวิชาให้แก่ลูกชายหุนป่วยเอียงแม้ไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาก็เติบโตขึ้นพร้อมความสามารถที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ฝึกจนสำเร็จ6สุดยอดวิชาอันลึกล้ำจนตอนนี้ได้กลายเป็นยอดฝีมือผู้หนึ่งของสำนักบูตึงแม้หัวใจของเขาจะผูกพันอยู่กับลุ้นอ้วง20น้องผู้เปรียบเสมือนเทพธิดานางอ่อนช้อยงดงามจนทุกสายตาต้องหลงไหลและนางยังมีท่วงท่าแห่งการใช้กระบี่ที่เปรียบเหมือนการร่ายรำแต่ความรักของเขากลับไม่สมหวังและเป็นเพียงความฝันที่อยู่แสนไกลเมื่อมีชายหนุ่มผู้หนึ่งก้าวเข้ามาชายผู้นั้นก็คือโป่งเง็กจือผู้มีใบหน้าอันหล่อเหลาและวาทศิลป์ที่แสนแยบยลเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมล่อลวงทั้งหัวใจของลุ้นอ้วงยีและความเชื่อมั่นของผู้คนในบูตึงจนสุดท้ายโป่งเง็กจือได้กลายเป็นเจ้าสำนักบูตึงแต่แท้จริงแล้วเขาคือสายเลือดแห่งหุบเขาสุขสันต์สำนักฝ่ายอธรรมที่ล่มสลายและการมาสู่บูตึงของเขาในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปลดปล่อยปู่ของเขาผู้ซึ่งเป็นปรมาจารย์แห่งหุบเขาสุขสันต์ในเวลานี้ถูกกักขังอยู่ในบ่อน้ำเย็นที่อยู่สำนักบูตึงโป่งเง็กจือมาพร้อมกองกำลังอำมหิตที่กำลังรอวันฟื้นคืนชีพนำโดย4ผู้พิทักษ์กฎอย่างลมฝนฟ้าไฟเพื่อที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในยุทธภพอีกครั้งในขณะเดียวกันโลกยุทธภพก็ถูกสั่นสะเทือนโดยจอมยุทธผู้หนึ่งนั่นคือตกโกบ้อเต็กเจ้าสำนักบ้อเต็กผู้มีวิชาพลังลมปราณมรณะอันร้ายกาจเขาคือจอมมารฝ่ายอธรรมผู้เกรียงไกรเขาได้กวาดล้างทุกสำนักที่ขวางทางและบีบบังคับให้สำนักต่างๆสยบต่อเขาพร้อมคำประกาศสิทธิ์ที่สั่นสะเทือนยุทธจักรว่าฟ้าใหญ่เพียงหนึ่งดวงอาทิตย์ต้องอยู่จุดสูงสุดเหนือกว่าปฐพีดั่งดวงตะวันการรุกรานของเขาทำให้สำนักบูตึงต้องตกอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะวิชาขั้นสุดยอดของสำนักนั่นคือวิชาไหมฟ้าคำรามยังไม่เคยมีผู้ใดฝึกสำเร็จในห้วงเวลาแห่งความมืดมิดสำนักบูตึงต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตกกัวบอเต็กเจ้าสำนักผู้ทรงพลังประกาศสงครามเพื่อโค่นล้มบูตึงอย่างเปิดเผยแชซงเจ้าสำนักบูตึงผู้แบกรับหน้าที่ปกป้องสำนักแม้จะเคยมีนัดหมายประลองฝีมือกับตกโกบอเต็กมาแล้ว3 ครั้งแต่แชซงกลับยังไม่เคยเอาชนะพลังลมปราณอันแข็งแกร่งของตกโกบ้อเต็กได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ด้วยความสิ้นหวังแชซงตัดสินใจเลือกศิษย์เอกจำนวน6 คนผู้เปรียบเสมือนอนาคตของสำนักเขาเลือกให้ศิษย์แต่ละคนฝึกฝนสุดยอดไม้ตายประจำสำนักคนละวิชาด้วยความหวังว่าสำนักบูตึงจะมีผู้สืบทอดพลังอันแข็งแกร่งเพื่อยืนหยัดสู้กับศัตรูที่ดูเหมือนในตอนนี้จะกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานไปแล้วศิษย์ทั้ง6ต่างมุ่งมั่นฝึกฝนวิชาอย่างเข้มงวดและเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาในคำสอนของแชซงแต่ความหวังอันเปี่ยมล้นนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อศิษย์เอกของสำนักเริ่มล้มตายไปทีละคนสาเหตุแห่งความตายเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นความลึกลับที่ไม่มีคำอธิบายใดๆในที่สุดความจริงอันโหดร้ายก็เริ่มเปิดเผยออกมาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสังหารศิษย์เอกเหล่านี้กลับเป็นหนึ่งในพวกเขาเองนั่นคือโป่งเง็กจือศิษย์ผู้ดูเหมือนจะซื่อสัตย์และจงรักภักดีมาตลอดแต่ที่แท้จริงแล้วเขาคือสายลับจากหุบเขาสุขสันต์ซึ่งเป็นศัตรูเก่าของบูตึงโป่งเง็กจือเป็นหลานของเจ้าสำนักหุบเขาสุขสันต์เขาแฝงตัวเข้ามาในสำนักบูตึงด้วยแผนการที่ซับซ้อนเพื่อทำลายบูตึงจากภายในเขาอาศัยความไว้วางใจจากแชซงและความใกล้ชิดกับศิษย์เอกคนอื่นๆเพื่อเป็นเครื่องมือในการบ่อนทำลายสำนักบูตึงให้ย่อยยับการทรยศครั้งนี้ไม่เพียงทำลายกำลังสำคัญของบูตึงแต่ยังสร้างความแตกแยกและความหวาดระแวงในหมู่ศิษย์อีกด้วยแชซงต้องเผชิญกับความสูญเสียทั้งในด้านกำลังพลและจิตใจแต่ถึงกระนั้นเขายังคงต้องหาหนทางที่จะปกป้องสำนักของเขาท่ามกลางเงามืดที่คืบคลานเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งหลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายในสำนักบูตึงทำให้ความขัดแย้งยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นหุนป่วยเอียงต้องเผชิญกับโชคชะตาที่เลวร้ายเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลงมือสังหารแชซงหุนป่วยเอียงถูกใส่ร้ายจนต้องหลบหนีออกจากสำนักความอัปยศนี้กลายเป็นตราบาปที่ทำให้เขาต้องเร่ร่อนอย่างเดียวดายในยุทธจักรแต่โชคชะตากลับนำพาเขาไปพบกับสตรีผู้มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาในเงามืดแห่งชะตากรรมที่คลุมเครือหุนป่วยเอียงได้พบกับตกโกหงบุตรสาวของตกโกบ่อเต็กนางคือหญิงสาวผู้แกร่งกล้าทรนงเป็นสตรีผู้กล้ารักกล้าแค้นทั้งสองค่อยๆผูกพันกันอย่างลึกซึ้งท่ามกลางพายุแห่งความวุ่นวายในยุทธภพความรักที่เบ่งบานในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะร่วมชีวิตกันท่ามกลางความหวังว่าความรักนี้จะเป็นแสงสว่างที่ปลอบประโลมจิตใจของทั้งคู่แต่เมื่อข่าวการแต่งงานของทั้งสองไปถึงหูของซิมมั่งกุลภรรยาของตกโกบ่อเต็กความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมายาวนานก็ถูกเปิดเผยออกมาซิมมั่งกุลผู้รู้ถึงความลับของตกโกบ่อเต็กได้ขัดขวางการแต่งงานและเปิดเผยความจริงที่สะเทือนใจให้ทั้งคู่ได้รู้ว่าที่แท้แล้วตกโกหงไม่ได้เป็นบุตรของตกโกบ่อเต็กเนื่องเพราะวิชาลมปราณที่เขาฝึกนั้นทำให้ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรได้ความลับที่ถูกซ่อนเร้นกลับกลายเป็นว่าตกโกหงคือบุตรของแชซงเจ้าสำนักบูตึงผู้ล่วงลับและนั่นหมายความว่าตกโกหงและหุนป่วยเอี้ยมเป็นพี่น้องต่างมารดากันความจริงที่ถูกเปิดเผยนี้ราวกับเป็นสายฟ้าฟาดกลางใจคนทั้งคู่หุนป่วยเอี้ยงตกตะลึงแต่ตกโกหงยิ่งรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากขึ้นความรักที่นางมีต่อหุนป่วยเอี้ยงกลับกลายเป็นสิ่งต้องห้ามความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและความสูญเสียต่างถาโถมเข้ามาในจิตใจของนางในที่สุดตกโกหงก็ไม่อาจเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายนางได้หลบหนีออกจากทุกสรรพสิ่งหายตัวไปในความมืดมิดแห่งขุนเขาและสุดท้ายก็พลัดตกลงจากหน้าผาสูงชันร่างของนางหายลับไปในความลึกของหุบเหวทิ้งไว้เพียงความเศร้าเสียใจและคำถามที่ไม่อาจหาคำตอบได้สำหรับหุนป่วยเอี้ยงการสูญเสียครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรักแต่ยังเป็นการสูญเสียสายสัมพันธ์ที่เขาเพิ่งได้ค้นพบความสูญเสียครั้งนี้กลายเป็นบาดแผลลึกในหัวใจที่ผลักดันให้เขาต้องเดินทางต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมืดมนการเดินทางของหุนป่วยเอี้ยงเต็มไปด้วยความยากลำบากเขาต้องเผชิญกับศัตรูที่หมายจะเอาชีวิตและยังมีอันตรายที่มาจากทุกทิศทางวันหนึ่งในการต่อสู้อันดุเดือดกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างตกโกบ่อเต็กหุนป่วยเอี้ยงโดนวิชาลมปราณมรณะทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนแทบเอาชีวิตไม่รอดแต่ในเวลาที่เขาใกล้หมดลมหายใจในความมืดมิดนั้นแสงแห่งความหวังก็พลันส่องผ่านเข้ามาเมื่อโป่เฮียงกุลได้ปรากฏตัวขึ้นนางเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญและมีน้ำใจนางมาจากหุบเขาสุขสันต์และนางยังเป็นน้องสาวของโป่เง็กจืออีกด้วยโป่เฮียงกุลแม้จะเกิดมาในตระกูลที่เกี่ยวข้องกับความโหดร้ายแต่จิตใจของนางกลับงดงามดุจหยกนางไม่เห็นด้วยกับแผนการอันชั่วร้ายของปู่และครอบครัวนางเลือกหนีออกจากหุบเขาสุขสันต์เพื่อตามหาหนทางที่ตัวเองเชื่อมั่นเมื่อโป่เฮียงกุลพบหุนป่วยเอี้ยงในสภาพใกล้หมดลมหายใจนางได้ช่วยเหลือเขาอย่างสุดกำลัง
นางได้นำสมุนไพรมารักษาและดูแลเขาด้วยความใส่ใจในทุกย่างก้าวแม้ความเป็นมาของทั้งสองจะอยู่คนละฝากฝั่งแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับเริ่มต้นขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจโป่เฮียงกุนหลงรักหุ้นป่วยเอี้ยงด้วยใจจริงแต่ความรักนั้นกลับเป็นไปอย่างเงียบงันเพราะหุ้นป่วยเอี้ยงมองนางเป็นเพียงแค่น้องสาวที่เขาต้องการปกป้องความรู้สึกของนางถูกเก็บงำไว้ในหัวใจแม้จะไม่ได้รับความรักตอบกลับแต่โป่เฮียงกุนก็ยังยืนหยัดเคียงข้างเขาราวกับนางคือแสงอ่อนโยนที่ส่องผ่านความมืดในชีวิตของหุ้นป่วยเอี้ยงนอกจากนี้แล้วโป่เฮียงกุนยังมีส่วนสำคัญในการช่วยให้หุ้นป่วยเอี้ยงมีพลังฝีมือที่แกร่งกล้าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนื่องเพราะนางมีส่วนช่วยให้หุ้นป่วยเอี้ยงได้กินบัวหิมะที่ชาวยุทธต่างแย่งชิงกันเพื่อเป็นเจ้าของว่ากันว่าหากผู้ใดได้รับประทานบัวหิมะลงไปจะสามารถเพิ่มพูนพลังฝีมือไปจนถึงขีดสุดได้เรื่องราวของพวกเขาทั้งสองเป็นดังบทกวีที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งแม้จะไม่ได้มีคำพูดหวานล้ำแต่ความจริงใจของโป่เฮียงกุนกลับเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าความดีงามและความรักที่แท้จริงยังคงมีอยู่ในยุทธจักรที่เต็มไปด้วยความแค้นและการหักหลังเมื่อถึงเวลาที่หุ้นป่วยเอี้ยงต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาได้รับความช่วยเหลือครั้งสำคัญจากซิมมั่งกุลผู้เป็นภรรยาของตกโกบ้อเต็กและเคยเป็นชู้รักของแชซงซิมมั่งกุลไม่เพียงแต่มอบเคล็ดลับสุดยอดวิชาไหมฟ้าให้กับหุ้นป่วยเอี้ยงแต่ยังถ่ายทอดพลังภายในของนางเพื่อช่วยให้เขาสำเร็จวิชานี้อย่างสมบูรณ์วิชาไหมฟ้ากลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หุ้นป่วยเอี้ยงพัฒนาฝีมือไปจนถึงขั้นสูงสุดหุ้นป่วยเอี้ยงได้ค้นพบความลับของวิชาไหมฟ้าวิชาที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานแสนนานการฝึกฝนวิชานี้ต้องแลกมาด้วยชีวิตต้องทำลายพลังเดิมของตนเองก่อนและเข้าสู่สภาวะจำศีลเพื่อรอวันที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่การจำศีลครั้งนี้นำพาหุ้นป่วยเอี้ยงก้าวข้ามขีดจำกัดขั้นสุดของมนุษย์และเมื่อเขากลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหุ้นป่วยเอี้ยงก็ได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหนือผู้ใดด้วยพลังใหม่และจิตวิญญาณที่ไม่เคยย่อท้อหุ้นป่วยเอี้ยงเริ่มต้นการปราบปรามเหล่าศัตรูที่คุกคามความสงบสุขของยุทธภพเขานำพลังที่ได้รับไปขับไล่หุบเขาสุขสันต์ให้ออกจากบูตึงและทำลายแผนการชั่วร้ายของโป่งเง็กจือนอกจากนั้นยังมีก้วงตงลิ้วแห่งสำนักง้อไบผู้มีเพลงกระบี่อัสดงอันเลื่องชื่อและยังเป็นชายผู้ซึ่งยอมทรยศแม้กระทั่งความรักรวมไปถึงจอมารดำขาวและเจ้าหญิงอีเบลซาผู้หวังใช้พลังและอิทธิพลจากอุยเกียงเพื่อหวังจะเข้ามาครอบครองดินแดนตงม้วนศึกสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหุ้นป่วยเอี้ยงคือการเผชิญหน้ากับตกโกบ้อเต็กศัตรูผู้ทรงพลังที่สุดตกโกบ้อเต็กเจ้าของวิชาลมปราณมรณะและในเวลานี้เขาได้ฝึกวิชาพลังลมปราณมรณะบรรลุไปจนถึงขั้นที่9แล้วนับว่าตอนนี้แข็งแกร่งจนไม่มีผู้ใดสามารถโค่นล้มได้แต่ด้วยพลังแห่งวิชาไหมฟ้าหุ้นป่วยเอี้ยงสามารถต่อกรกับเขาได้อย่างสมศักดิ์ศรีการต่อสู้อันดุเดือดกินเวลาหลายชั่วยามสองยอดฝีมือปะทะกันจนแผ่นดินสั่นสะเทือนในที่สุดหุ้นป่วยเอี้ยงก็สามารถเอาชนะตกโกบ้อเต็กได้สำเร็จเมื่อศัตรูผู้ยิ่งใหญ่ล้มลงทิ้งไว้เพียงความเงียบงันแห่งชัยชนะเมื่อเขาสามารถปราบศัตรูสุดท้ายและคืนความสงบให้กับยุทธจักรเมื่อความแค้นถูกปลดปล่อยและศัตรูถูกทำลายลงไปยุทธภพกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งหุ้นป่วยเอี้ยงกลับเลือกที่จะหันหลังให้กับทุกสิ่งเขาจากไปอย่างเงียบงันทิ้งไว้เพียงตำนานของยอดฝีมือผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและชื่อของหุ้นป่วยเอี้ยงยังคงเป็นตำนานที่จะถูกเล่าขานตลอดไปและนี่คือเรื่องราวของตำนานไหมฟ้าเรื่องราวแห่งความพยายามที่จะพลิกชะตาชีวิตและการเลือกที่จะปล่อยวางท่ามกลางความโหดร้ายของยุทธภพชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการก้าวข้ามความแค้นและค้นพบความสงบสุขในจิตใจของตนเองกระบี่ไร้เทียมทานเป็นผลงานการประพันธ์อันเลื่องชื่อของอึ้งเองถูกนำมาสร้างเป็นละครกำลังภายในจากฮ่องกงนอกจากละครจะดังแล้วเพลงประกอบยังโด่งดังจนกลายเป็นตำนานไม่ต่างกันชื่อเพลงคือการเปลี่ยนแปลงของไหมฟ้าแต่งโดยหลี่เสี่ยวเทียนขับร้องโดยกวนเจิ้งเจียมีเนื้อหาที่แปลเป็นภาษาไทยว่ายืนเดียวดายอยู่บนเนินเขาภูเขาแม้สูงแต่ยังไม่อาจนับว่าสูงที่สุดโชคชะตายิ้มเย้ยหยันราวกับจะย้ำเตือนว่าเบื้องหน้าไม่มีหนทางฝ่าไปได้เมฆค่อยเคลื่อนลอยผ่านตัวไปราวดั่งเตือนให้คอยระวังภัยแต่ข้าพเจ้าก็ยังยืนหยัดจะก้าวเดินต่อไปและยังจะมองโลกกว้างด้วยความมั่นใจแม้ภายในจะรู้ว่าบนยอดเขาสูงนี้อาจเต็มไปด้วยพยัคฆ์ร้ายหากจิตใจไร้ซึ่งความกล้าหาญก็คงไม่อาจก้าวเดินต่อไป
มองไปบนเส้นทางแห่งเลือดด้วยสายตาเยือกเย็นความโดดเดี่ยวและความเดียวดายคือโชคชะตาที่ต้องเผชิญดวงจันทร์ที่สะท้อนบนยอดเขายิ่งทำให้รู้สึกสูงส่งและอ้างว้างละทิ้งความรักละทิ้งความหวังที่ถูกเผาผลาญด้วยความทุกข์ทรมานข้าพเจ้าทราบดีแต่แรกว่าราคาที่ต้องจ่ายมันสูงเพียงใดเส้นไหมที่ถูกถักทอจนหมดสิ้นตัวไหมที่อยู่ในรังต้องทำลายพันธนาการเพื่อออกมาสู่โลกกว้างชีวิตนี้หากต้องการถูกเรียกขานว่าวีรบุรุษจะต้องไม่มีวันก้มหัวให้กับโชคชะตาเมื่อผ่านมรสุมคลื่นลมจึงยิ่งภาคภูมิใจในตนเองเช็ดน้ำตาออกไปแล้วแบกความโกรธแค้นไว้บนหลังปล่อยตัวเราให้ปีนป่ายยอดเขาที่แสนอันตรายเงยหน้าขึ้นท้าทายกับท้องฟ้าเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเราเองต่างหากที่สูงยิ่งกว่าภูเขาลูกใดคำแปลนี้ถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงซึ่งเป็นการสะท้อนจิตวิญญาณของตัวเอกในตำนานไหมฟ้าที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคและชะตากรรมอย่างกล้าหาญเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของชีวิตและยืนหยัดเหนือทุกสิ่งและนี่คือบทบรรยายที่จะเล่าถึงความหมายที่อยู่ในบทเพลงในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายของโชคชะตาและความไม่แน่นอนบทเพลงการเปลี่ยนแปลงของไหมฟ้าคือบทกวีแห่งจิตวิญญาณที่สะท้อนเรื่องราวการดิ้นรนการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันคือบทเพลงที่เล่าถึงเส้นทางของชายผู้หนึ่งชายผู้ยืนหยัดต่อสู้กับชะตากรรมที่เย้ยหยันเขาต้องเผชิญความโดดเดี่ยวเดินฝ่าความมืดมิดและปีนป่ายสู่จุดสูงสุดเพื่อพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าเขาไม่มีวันยอมแพ้ยามที่เมฆหมอกเคลื่อนคล้อยผ่านยอดเขาสูงชันคือเป้าหมายแม้ว่าหนทางที่ก้าวเดินจะเต็มไปด้วยอันตรายและศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดหรือกระบี่ที่พร้อมพุ่งทะลวงจากทุกทิศทางแต่เขาเลือกที่จะก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อความกลัวท่ามกลางเสียงล้อเลียนของโชคชะตาเขากลับยืนหยัดมองโลกด้วยสายตาแห่งผู้ท้าทายและมั่นใจในเส้นทางของตนเองชีวิตที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดายการเผชิญความสูญเสียความทุกข์ทรมานและการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางของวีรบุรุษบทเพลงนี้บอกเล่าความจริงอันแสนเจ็บปวดการละทิ้งความรักเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าและการเผชิญหน้ากับความเดียวดายที่กลืนกินหัวใจเพื่อเปลี่ยนผ่านจากตัวไหมที่ถูกพันธนาการสู่การกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นความหมายลึกซึ้งของเพลงสะท้อนผ่านการเปรียบเปรยที่งดงามตัวไหมที่ต้องทำลายรังเพื่อหลุดพ้นจากกรงขังของโชคชะตาเส้นไหมที่ถูกถักทอจนหมดสิ้นนั้นเปรียบเสมือนพลังชีวิตที่ถูกใช้ไปจนถึงที่สุดแต่การสิ้นสุดของเส้นไหมนี้กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนเป็นการแตกออกจากรังไหมเพื่อบินสู่ท้องฟ้าเพลงนี้ยังบอกเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ภายในจิตใจน้ำตาแห่งความอ่อนแอที่ต้องเช็ดออกและความโกรธแค้นที่ต้องแบกรับไว้เพื่อหล่อหลอมเป็นพลังขับเคลื่อนให้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคผู้แต่งและผู้ร้องเพลงนี้ไม่ได้ถ่ายทอดเพียงแค่ต้องการเอาชนะศัตรูภายนอกแต่ยังต้องการถ่ายทอดวิธีพิชิตความกลัวความเจ็บปวดและความย่อท้อในหัวใจของตนเองสุดท้ายบทเพลงนี้นำพาเราไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตที่ซึ่งมนุษย์ธรรมดากลายเป็นผู้ท้าทายฟ้าผู้พิสูจน์ให้เห็นว่าโชคชะตาไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าและเราทุกคนสามารถปีนขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดได้หากกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงของไหมฟ้าจึงไม่ใช่แค่บทเพลงแต่อาจหมายถึงบทเรียนแห่งชีวิตเป็นเหมือนเสียงสะท้อนของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้บทเพลงนี้บอกเราว่าการเกิดใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เราก้าวข้ามความกลัวและความเจ็บปวดของตัวเองไปได้มันคือการท้าทายตัวเราเองเพื่อกลายเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าเดิมและเมื่อเรายืนอยู่บนยอดเขาท้องฟ้าก็ไม่ใช่ขีดจำกัดที่คนเราไม่อาจไขว่คว้าได้อีกต่อไปกระบี่ไร้เทียมทาน Reincarnated 天蚕变คือตำนานละครกำลังภายในแห่งฮ่องกงออกฉายในปี 1979 เป็นละครโทรทัศน์แนวกำลังภายในจำนวน 60 ตอนออกอากาศในปีพุทธศักราช 2522 ทางช่อง RTV Rediffusion Television โดยเริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคม ถึง 28 กันยายน พุทธศักราช 2522 ประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่เปิดตัวละครเรื่องนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับช่อง RTVสามารถทำเรตติ้งผู้ชมได้สูงกว่าละครของช่องคู่แข่งอย่างทีวีบีเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกที่มีผู้ชมเฉลี่ยมากกว่า 1 ล้านคนในฮ่องกงความนิยมดังกล่าวทำให้การถ่ายทำขยายจากเดิม 30 ตอนเพิ่มเป็น 60 ตอนนักแสดงนำในเรื่องประกอบด้วยฉีเซ้าเฉียนรับบทหุนป่วยเอี้ยงเหมียวเขอซิ่วรับบทต๊กโกหงมาเหมียนรับบทลุ้นอ้วงยี
หวีอันรับบทโปเฮียงกุลอู่เหวยกัวรับบทโผเง็กจือหยางเจ๋อหลินรับบทตกโกบ้อเต็กอย่างไรก็ตามระหว่างการถ่ายทำฉีเซาเฉียนผู้รับบทพระเอกหลักเกิดปัญหากับทางช่องส่งผลให้เขาถูกเปลี่ยนตัวกลางคันโดยได้นำกู้กวนจงมารับบทแทนแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนักแสดงแต่กู้กวนจงก็ยังสามารถถ่ายทอดบทบาทหุ้นป่วยเอี้ยงได้อย่างโดดเด่นจนทำให้ละครยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องกระบี่ไร้เทียมทานสร้างสถิติเรตติ้งสูงสุดถึง 40% ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของ RTV เพราะก่อนหน้านี้ละครของช่องไม่เคยมีเรื่องใดที่ทำเรตติ้งได้สูงขนาดนี้มาก่อนบทสรุปของกระบี่ไร้เทียมทานไม่เพียงเป็นละครที่ประสบความสำเร็จในแง่ของเรตติ้งและความนิยมแต่ยังกลายเป็นตำนานของวงการโทรทัศน์ฮ่องกงที่พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของบทละครอันทรงเสน่ห์และการแสดงที่ยอดเยี่ยมแม้จะมีอุปสรรคระหว่างทางแต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งความสำเร็จของละครเรื่องนี้ได้การเปรียบเทียบตัวละครหุ้นป่วยเอี้ยงกับความสำเร็จของละครกระบี่ไร้เทียมทานที่สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงเกินคาดนั้นมีประเด็นที่สามารถหยิบยกมาพูดถึงได้อย่างน่าสนใจเพราะทั้งตัวละครและละครเรื่องนี้ต่างสะท้อนถึงการฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปสู่จุดสูงสุดในรูปแบบที่คล้ายคลึงกันในด้านของการฝ่าฟันอุปสรรคและความกดดันหุ้นป่วยเอี้ยงเริ่มต้นชีวิตด้วยการถูกปฏิเสธและถูกดูหมิ่นในฐานะผู้ที่ไม่สมควรอยู่ในสำนักบูตึงเขาต้องเผชิญกับความกลั่นแกล้งและการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกับละครเรื่องนี้ที่ผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ RTV ซึ่งเดิมทีไม่ได้รับความคาดหวังสูงว่าจะสามารถแข่งขันกับละครจากช่องทีวีบีได้แต่ทั้งหุ้นป่วยเอี้ยงและละครเรื่องนี้กลับพิสูจน์ให้เห็นว่าอุปสรรคคือบททดสอบของความสามารถและความมุ่งมั่นในด้านของการก้าวข้ามขีดจำกัดหุ้นป่วยเอี้ยงฝึกฝนจนสำเร็จสุดยอดวิชาไหมฟ้ากลายเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในยุทธจักรเช่นเดียวกับละครกระบี่ไร้เทียมทานที่พลิกโฉมวงการละครโทรทัศน์ฮ่องกงด้วยการสร้างสรรค์เรื่องราวที่เข้มข้นตัวละครที่มีมิติและการแสดงที่ตราตรึงใจผู้ชมจนสามารถสร้างเรตติ้งสูงเกินคาดกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสถานีโทรทัศน์ RTV ถึงแม้จะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทหุ้นป่วยเอี้ยงต้องผ่านการต่อสู้ที่เจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกับการสร้างละครเรื่องนี้ที่ต้องเผชิญกับข้อจำกัดของทรัพยากรและแรงกดดันจากการแข่งขันในตลาดแต่ด้วยความทุ่มเทของนักแสดงและทีมงานทำให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้วยเหตุนี้จึงทำให้เป็นการสร้างตำนานขึ้นมาอีกบทหนึ่งแม้หุ้นป่วยเอี้ยงจะถอนตัวจากยุทธจักรในตอนจบแต่ชื่อของเขากลับถูกเล่าขานในฐานะยอดฝีมือผู้ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกับกระบี่ไร้เทียมทานที่ยังคงเป็นหนึ่งในละครกำลังภายในที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์โทรทัศน์ฮ่องกงนั่นไม่ใช่แค่เพราะเรตติ้งสูงแต่เพราะความโดดเด่นของเรื่องราวที่ตราตรึงใจผู้ชมหากจะให้สรุปเรื่องนี้ออกมาในเชิงเปรียบเทียบก็เหมือนกับการพูดถึงการไต่เขาของหุ้นป่วยเอี้ยงที่ต้องเริ่มต้นจากจุดต่ำสุดข้ามผ่านหนทางอันแสนทุรกันดารและในที่สุดสามารถยืนหยัดอยู่บนยอดเขาสูงสุดซึ่งเปรียบเสมือนความสำเร็จของละครเรื่องนี้ที่สามารถทะลุกรอบของความคาดหวังจนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมในใจของผู้ชมหุ้นป่วยเอี้ยงที่ต้องแลกความสำเร็จกับบาดแผลและความเจ็บปวดเปรียบเสมือนกระบี่ไร้เทียมทานที่กว่าจะกลายเป็นละครระดับตำนานก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมายทั้งข้อจำกัดและแรงกดดันแต่ในที่สุดความพยายามก็ส่งผลให้มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ท้ายสุดนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดในการนำเสนอข้อมูลต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเดินทางในโลกของเรื่องราวจากละครทีวีเรื่องนี้ไปด้วยกันและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง